คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะแล้วก็มาทบทวนหลักสูตรที่ได้เคยแนะนำไว้เบื้องต้นก็คือคลิปแรกนั้นก็ทำ59 นาทีซึ่งให้มันบาลานซ์กับการเรียนการสอนในห้องเรียนที่เป็นสากลก็ดีที่อยู่ในประเทศไทยก็ดีการเรียนการสอนทุกวิชานะเขาจะจัดให้นะครับประมาณสักถ้าหากว่าเป็นประถมก็40 นาทีต่อคาบต่อวิชาหรือว่า45 นาที50 นาที55 นาทีอันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎระเบียบนะครับที่สากลเขายอมรับทีนี้ในคลิปนี้เราก็มาเริ่มกันในการเทียบสระพยัญชนะภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับเบื้องต้นถ้าหากว่าเราเทียบเสียงของสระพยัญชนะไม่ได้นั้นนะครับก็จะอ่านลำบากถ้าหากว่าเราเทียบได้ก็จะอ่านได้ง่ายขึ้นนะครับช่วยในการอ่านเพราะนั้นแล้ววันนี้เริ่มกันเลยตัว A นะครับเท่ากับสระอะสระอาสระเอสระเอแล้วก็มีสระอแล้วก็มีแม่หันอากาศนะอันนี้ คลิปนี้ก็เพิ่มสระพยัญชนะของภาษาไทยเข้ามาให้ดูก็คือฝั่งนี้เป็นฝั่งของพยัญชนะอย่าว่ามันมากนะถ้ามากแล้วมีคุณภาพมากแล้วช่วยให้เรานั้นเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีก็ควรที่จะมากเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็ได้เพิ่มเข้ามาก็คือสระภาษาไทย32เสียงมีสระอะสระอาสระอีสระอีสระอือสระอื้อสระอูสระอูสระเอสระเอสระแอสระแอไล่ไปจนถึงตัวรึตัวลืออันนี้เราจะเริ่มเทียบแล้ววันนี้นะอ้าว อย่างที่คลิปก่อนนะครับถ้าใครเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้เลยก็ยังไม่ได้ชมคลิปที่1ก็ให้พิมพ์เข้าไปคำว่าสอนภาษาอังกฤษวิถีพุทธนะครับเปรียบเทียบสระและพยัญชนะอังกฤษกับภาษาไทยหรือจะคลิกเข้าไปคำว่าภาษาอังกฤษป .1 เทียบสระพยัญชนะอังกฤษกับภาษาไทยวิถีพุทธ1อย่างนี้ก็ได้นะครับก็จะทำไว้ให้2คลิปคู่กันแต่ก็เนื้อหาอันเดียวกันเพราะว่าสำหรับผู้เรียนที่เริ่มต้นเรียนใหม่ๆนั้นก็จะคิดว่าการเทียบสระพยัญชนะให้มันเทียบเสียงกับสระพยัญชนะภาษาไทยเนี่ยถ้าหากว่าเราจัดในคลาสของผู้เริ่มต้นผู้เรียนภาษาอังกฤษเริ่มต้นจริงๆเนี่ยถ้าเป็นการฝึกเทียบสระพยัญชนะระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ยถ้าจะจัดอยู่ในชั้นเรียนเนี่ยจะจัดอยู่ในชั้นไหนสำหรับตัวพระอาจารย์ถ้าอย่างนี้พระอาจารย์จัดอยู่ในชั้นป .1 ถ้าหากว่าเป็นของอนุบาลนั้นก็จะคงจะไม่ได้เพราะว่าระดับนี้ต้องบุคคลนั้นจะต้องมีวุฒิภาวะขึ้นมาสักนิดหรือว่าสักเล็กน้อยเพื่อที่จะทำความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็จัดเริ่มต้นจากป .1 ไปเลยนะครับการเปรียบเทียบสระพยัญชนะนะครับถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่1ก็พิมพ์เข้าไปนี่อันนี้เป็นคลิปที่2นะเนื้อหาก็จะควบคู่กันไปตัวนี้ก็เป็นคลิปที่2ให้พิมพ์ไปตัวนี้ทีนี้ตัว A เท่ากับสระอาสระอาสระแอสระเอสระอแม่นอากาศมันเทียบเสียงของสระพยัญชนะของภาษาไทยเนี่ยมัน A เนี่ยจะเทียบเสียงได้เฉพาะสระประเภทนี้1 2 3 4 5 6 6ตัวใน6ตัวนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเมื่อไหร่ A มันจะเป็นสระอะสระอาสระแอสระเอสระอแม่นอากาศแล้วพระอาจารย์จะทบทวนตั้งแต่คลิปที่แล้วมาที่พระอาจารย์เขียนเป็นตัวอย่างให้ดูใช่ไหมเนี่ยแมนแปลว่าผู้ชายเจ้าของภาษาเขาบัญญัติให้อ่านว่าแมนเสียงนี้นะแต่เจ้าของภาษาเขาจะไม่รู้กับเราหรอกว่าสระแอคืออะไรมอม้าคืออะไรนอหนูคืออะไรแต่ว่าเสียงมันตรงกันประมาณสัก 90% ขึ้นไปนะเสียงที่มันจะออกคำว่าแมนถ้าคนเจ้าของภาษาเขาเห็นตัวนี้เขาจะอ่านว่าแมนเราก็อ่านว่าแมนเหมือนกันเราก็เลยเอาเสียงเนี่ยมาเทียบกับภาษาไทยเราให้อ่านง่ายขึ้นเจ้าของภาษาเขาบัญญัติให้อ่านว่าแมนนะครับแปลว่าผู้ชายเอาทบทวนให้ก่อนเป็นศัพท์นามนะผู้ชายทีนี้คลิปที่แล้วพระอาจารย์บอกว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า
เมื่อไหร่ตัว A เท่ากับสระอะสระ R สระ A สระ A สระอไม่เท่ากันเพราะคำว่าแมนเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ได้ดูไม่ได้รู้ว่าเจ้าของภาษาเขานั้นบัญญัติให้อ่านคำนี้ว่าอย่างไรแล้วก็อ่านได้หลายเสียงคือ A เนี่ยมันสามารถเป็นทั้งสระอะสระ R สระ A สระ A สระอไม่เท่ากันได้เราจะอ่านคำว่าเอา A เป็นสระ A ก็ได้สระ R ก็ได้ใช่ไหมอ้าวอ่านว่ามันก็ได้ A เท่ากับสระ R อ้าวอ่านว่าเมนก็ได้อ้าว A เท่ากับสระ A อ่านว่ามอนก็ได้ A เท่ากับสระออ่านว่ามันก็ได้นะ1 2 3 4 5อ่านได้5ตัวส่วนสระอะเนี่ย กับไม่หน้ากากมันอันเดียวกันเดี๋ยวพระอาจารย์จะแนะนำภาษาไทยก่อนว่ามันลดรูปนะเขาเรียกว่าถ้าหากว่าศัพท์ไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามันมีสระอะอยู่ข้างหลังก็อ่านว่ามออามะอย่างนี้ใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่มีพยัญชนะมาเป็นตัวสะกดสระอะเนี่ยมันจะกลายเป็นไม่หน้ากากก็คือมันจะลบออกตัวหนึ่งแล้วรูปของมันเนี่ยมันจะไม่อยู่ตรงนี้มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบนมันจะเป็นแบบนี้อ่านว่ามันเนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนี่คือภาษาไทยของเราถ้าเราวิเคราะห์ภาษาไทยออกรู้ภาษาไทยก็จะง่ายในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอันนี้นะเราจะแยกไม่ออกเมื่อไหร่เราจะแยกออกก็คือต้องดูพจนานุกรมก็คือ dictionary ถ้าหากว่าใครรู้เรื่องนี้ดีแล้วก็ไปดู dictionary เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลภาษาอังกฤษเลยแต่ถ้าหากว่าใครเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษนั้นต้องไปดู dictionary ที่เป็นพจนานุกรมที่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็มีคำอ่านภาษาไทยแล้วก็แปลภาษาไทยอันนั้นก็จะรู้คำอ่านที่มันเทียบเคียงกันได้อันนี้วิธีดูภาษาอังกฤษนะวิธีดูเบื้องต้นอันนี้พระอาจารย์จะลบออกคือทบทวนในคลิปก่อนคำว่าแมนแล้วเนี่ยทบทวนอีกครั้งนะคำว่าบานาน่าแต่ว่ากล้วยนะมันชัดเจนดีตัวนี้เพราะว่าวันเนี้ยเรากำลังเรียนเรื่องตัว A ตัว A มา3ตัวเลย1 2 3ศัพท์1มา3ตัวเมื่อศัพท์1มา3ตัวเนี่ยนะถ้าเราเขียนศัพท์ไปศัพท์มาเนี่ยศัพท์เดิมเขาที่แนะนำไปครั้งก่อนใช่ไหมอ่านว่าบะมันจะออกเสียงแบบนี้บะนั่นน่ะนี่ศัพท์บัญญัติที่เขาให้อ่านศัพท์นี้แต่เราจะไปเขียนแบบเดียวกับแมนเมื่อกี้นี้ก็ได้เขียนไปเรื่อยสับไปสับมาเอา A ตัวนี้เป็นสระอะสระอาสระ A สระ A สระอแล้วก็ตัวนี้บ้างนะครับตัวนี้ก็เป็นโครงเดิมเป็นสระ A อย่างเงี้ยนะก็ไปเรื่อยๆครับน่าจะไม่ต่ำกว่า30รูปแบบในการอ่านเฉพาะศัพท์นี้นะถ้าจะไปสับเปลี่ยนเหมือนกับตัวแมนเมื่อกี้นี้อันนี้ทบทวนถ้าหากว่าใครไม่ได้ดูคลิปที่1ก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่1นะทีนี้ลบออกมาถึงตรงนี้แล้วมาเข้าหลักสูตรว่าเมื่อไรเมื่อมันมี A เนี่ยเมื่อมันเทียบเสียงได้ถึง6เสียงเขาเรียกว่าเทียบเสียงนะได้6เสียงเนี่ยเอาตัวแรกก่อนว่าเมื่อไร A นั้นจะเท่ากับสระอะไม่มีใครที่จะสามารถที่จะสรุปให้ผู้เรียนรู้ได้อย่าง100%ว่าถ้าหากว่ามันอยู่ในลักษณะนี้มันจะต้องเป็นอะตลอดหรือว่าเป็น A ตลอดเป็น A ตลอดอย่างนี้แต่ก็พอมีหลักกว้างๆให้ผู้ศึกษาเริ่มต้นได้พอสังเกตอยู่บ้างว่าเมื่อไหร่ตัว A เท่ากับสระอะ A นั้นเมื่อจะเท่ากับสระอะมันมักจะอยู่ต้นคำศัพท์ก็คือมันอยู่ต้นอย่างนี้นะครับเช่นคำว่า A อ่านว่า about A เท่ากับสระไม่กำลังทำไว้ about ตัวนี้ตัว O ตัว U เนี่ย
ยังไม่ได้เรียนนะเดี๋ยวจะเทียบสระพยัญชนะคู่อีกต่างหากหลังจากที่เราจบสระเดี่ยวก่อนเหมือนกับภาษาไทยเนี่ยเห็นไหมโดยตัวของมันจริงๆเนี่ยมันมีสระที่เป็นสระเดียวสระอะสระอาสระอีสระอีสระอือสระอือสระอูสระอูแล้วก็สระโอสระไอแต่ที่มันเยอะเนี่ยมันเอาอะไรมาเอาสระอะกับสระแอมาอยู่ด้วยกันก็กลายเป็นสระแอเอาสระอะกับสระเอมาอยู่ด้วยกันก็ไปเป็นสระเอภาษาอังกฤษก็เหมือนกันทำไมพระอาจารย์อ่านว่า about เพราะศัพท์นี้เจ้าของภาษามันจะเขาให้อ่านคำว่า about มาจากไหนตัว o กับตัว u เขาเรียกว่าสระคู่เมื่อมารวมกันออกเสียงหนึ่งเหมือนกับภาษาไทยเห็นไหมเนี่ยมันมีสระกี่ตัว1 ตัว 2 ตัวอ่านว่าสระแอมันก็เป็นเสียงหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันเท่ากับสระเอาเดี๋ยวค่อยเรียนทีหลังอันนี้เขาอ่านว่า about อันนี้รู้แล้วนะabout คือ a จะเท่ากับสระอะส่วนมากมันจะอยู่ข้างหน้าสัตว์นี่ตัวอ่านว่า above แปลว่าเหนือตัวนี้แปลว่าเกี่ยวกับเขียนภาษาไทยด้วยแปลว่าเหนือแปลว่าบนนะ above เดี๋ยวว่าบนก็ได้ถ้าไม่อ่านว่า above ก็อะ a เท่ากับสระอะมันไม่สามารถที่จะเขียนสระอะอย่างนี้ไปได้ใช่ไหมที่พระอาจารย์สอนคลิปแรกเนี่ยคือถ้าหากว่าสระทุกตัวที่เป็นเสียงโวเวลก็คือเสียงของภาษาอังกฤษเนี่ยถ้ามันวางอยู่ข้างหน้ามันจะต้องมีพยัญชนะตัวหนึ่งวางอยู่ด้วยมันไม่สามารถที่จะเขียนแบบนี้ได้มันต้องมีตัวอะออ่างตัวหนึ่งเป็นสระเป็นพยัญชนะให้มันอาศัยฟอฟันมาจากไหนอันนี้เป็นหลักตายตัวเลยสำหรับเป็นตัวสะกดเท่านั้น v กับ e มาด้วยกันเนี่ยเท่ากับเสียงหนึ่งเท่ากับฟอฟันผู้ชมอยู่ทางบ้านผู้เรียนอยู่ทางบ้านพอจะเข้าใจแล้วนะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันอ่านไม่ยากแต่มันยากตรงที่อ่านออกแล้วเนี่ยมันยังไม่รู้จักความหมายไม่เหมือนภาษาไทยภาษาไทยเนี่ยถ้าหากว่าเราอ่านออกปุ๊บเราจะรู้จักความหมายเลยถ้าเขียนคำว่าเป็ดอย่างเงี้ยเรารู้ความหมายเป็ดมันก็คือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันเดินคำว่าไก่อย่างเงี้ยควายอย่างเงี้ยวัวอย่างเงี้ยเรารู้ทันทีในความหมายแต่ว่าสำหรับการอ่านออกเสียงของภาษาอังกฤษเนี่ยเราต้องใช้ความเพียรพยายามหลายชั้นกว่าการเรียนภาษาไทยอันนี้นะอันนี้มันก็เป็นหลักกว้างๆเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้ทุกตัวว่าถ้าหากว่าเห็น A อยู่ข้างหน้าศัพท์เมื่อไหร่จะต้องเป็นสระอาหมดไม่ใช่มันเป็น A ก็มีอ่านว่า able เห็นไหมแปลว่าสามารถ able ก็ B เหมือนกันเนี่ยถ้าเราจะจับหลักว่าถ้าหากว่าตัว A อยู่ข้างหน้าแล้วมี B อยู่ข้างหลังจะต้องเป็น R ตลอดมันก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นคือหลักกว้างๆคือตัวนี้นะพระอาจารย์จะค่อยๆว่าไปโดยละเอียดนะอันนี้ก็ให้เข้าใจหลักว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ตัว A เท่ากับสระอานั้นมันมักจะอยู่หน้าคำศัพท์นะเข้าใจนะคำว่าอะลบออก